ค่ะเห็นหน้าเป็นคนเป็นจ้ะผู้ชายด้วยนะเป็นผมเลยเป็นผมเป็นคนเหรอนี่เหมือนเสือใส่เสืออย่างดีนั่นเหมือนใส่เสือเจ้าเลยนะจ้ะปี51แต่มันออกงวดก่อนมาปี61ไปแล้วจ้ะไม่รู้จะมางวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่งวดนี้ฉันลองมาขออีกมาอีกวันนี้นะฉันอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำบุญ100 บาทคุณสุรัตน์เหมือนแสวงศรีจากบ้านนาตะลงตำบลโพรแก้วตำบลอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำบุญ100 บาทคุณเก่งสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วนะคะ วันอังคารค่ะเป็นวันอังคารนะคะ ถ่ายสดๆใหม่ๆทุกวันค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษค่ะหวยต้นขนุนนะคะฮือฮาเจอหน้าลูกคนเจอหน้าผีค่ะท่านผู้ชมเงี้ยนอีกแล้วค่ะเจออีกแล้วภาพวิญญาณที่ต้นขนุนนะคะไปตามดูกับเขานะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ ตามไปดูด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ63ก็ได้67ก็ได้เลขมันมาดิเลขมาในกรอบไก่เนาะแว่นออกมาดูไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมจะเห็นตัวไหนบ้างบอกด้วยนะคะท่านผู้ชมท่านเห็นตัวไหนตัวอะไรบอกเจ๊แดงด้วยค่ะและมีตัวเลขจากไม้พายด้วยนะคะท่านผู้ชมเขาเห็นจากไม้พายค่ะดูไปด้วยกันนะคะจะเห็นค่ะท่านผู้ชมและจากคนที่เขาถ่ายรูปเจอหน้าผีด้วยนะคะท่านผู้ชมเขามาขอรอบ2เขาเห็นตัวไหนตามไปดูนะคะอยู่ในนี้แหละค่ะเจ๊แดงเขียนไว้ให้แล้วนะคะท่านผู้ชมว่าเขาได้ตัวไหนพูดตัวไหนก็เตรียมปากกาสมุดดินสอเขียนเลยค่ะท่านผู้ชมจดไว้ค่ะวันนี้ทางวัดเราก็คึกคักนะคะขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ให้กำลังใจเจ๊แดงเรื่อยมาขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมดูให้จบนะคะท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆดูให้จบนะเจอตัวเด็ดๆค่ะท่านผู้ชมเด็ดทุกงวดค่ะท่านผู้ชมเห็นเลข5แต่เห็นอยู่32แต่นี่เยอะเดี๋ยวเขาเขียนหลงบอกมาส่องชัดๆอีกรอบค่ะท่านผู้ชมนี่นะตรงนี้นะดูนะคะ43เพลง43เขาพูด43นะคะท่านผู้ชมฉันเห็น43อยู่ฉันเห็น43ตรงเห็นไหมฉันเห็น43ครับส่องดีๆค่ะท่านผู้ชมจะได้ตัวไหนว่ากับเขาบ้างเห็นตัวไหนก็ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนเอ่ยบอกด้วยนะคะ1ก็ได้143เห็นยังไงผมมีตาฉันไปนั่งดูเขาบ้านโอ้เป็นคนเลยดิคือมันตาในคิวมีย่างก็นี่รู้เสือมันเสือใส่เสือแบบนี้เสือเมื่อเจ้าใส่เสืออย่างนี้ได้เนี่ยเนี่ยเป็นลูกขนีเป็นเลขเลยนะชุดก่อนนี้มันออก4 5 4 6 4
461เมื่อไหร่นี่มัน451นี่แหละอยู่ก็ตัวนี้แต่ต้องใช้แต่งวดก่อนมันงวดนี้มันจะออกไหมวะ อันนี้ทั้งหมดเลยนี่ หลังจากออก461มาแล้ว5 วันฉันมาถ่ายนี่เห็น451นี่แหละแต่มันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่งวดนี้ฉันเห็น143ไม่จะเอาสิจ้ะตัวนั้น451แต่มันออกงวดก่อนมาปี61ไปแล้วไม่รู้จะมางวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่งวดนี้ฉันลองมาขออีกมาอีกวันนี้นะฉันหลังจาก4-5 วันนี่ฉันมาวันนี้อีกฉันมาขอฉันเห็น143แล้วก็เล็กฉันเห็น143แต่ตรงก็คือเขาเอาตรงนี้เลยไม้พายจ้ะแล้วมันไม่เคยถึงเขาจะ ก็มี ถึงที่บ่ ไม่ถูกหรอกแต่ว่ามาขอแค่น้ำดำเลยนี่เป็นคนผู้ชายเลยเนี่ยใช่เรียนรู้ว่ามีผู้ชายอยู่ต้นนี้นี่ตัวนี้เป็นสุดท้ายเนี่ยชัดมากเลยดูหน้านี่บ่เงาดำๆอะค่ะเห็นหน้าเป็นคนเป็นผู้ชายด้วยนะเป็นผมเลยเป็นผมเป็นคนแล้วนี่เหมือนเสือใส่เสืออย่างดีนั่นเหมือนใส่เสือเจ้าเลยนะจ้ะต้นไม้นี่เองแบบนี้ต้นขนุนนี่ต้นขนุนต้นบักมี่จ้ะฉันไปถึงบ้านฉันไปเปิดดูฉันว่าขนลุกเลยว่ะฝันอะไรไหมคะฝันไม่ฝันนี่เป็นผีผู้ชายอยู่ในกลขนมฉันถ่ายน่ะเห็นผีผู้ชายต้นขนุนนี่แหละฉันขนลุกเลยไม่ต้นขนุนข้างหน้าจ้ะมองยังไงนี่น่ะเห็นหน้าเห็นคนเห็นจมูกเลยเสือเป็นคนใส่เสือใส่นี่เดี๋ยวผมคนมาขอโชคเลยวันนี้ขอโชคต้นขนุนมันอยู่จริงถึงที่บ่ไม่ถูกหรอกแต่ว่ามาขอแค่น้ำดำเลยนี่เป็นคนผู้ชายเลยเนี่ยเรียนรู้ว่ามีผู้ชายอยู่ต้นนี้นี่ตัวนี้เป็นสุดท้ายเนี่ยชัดมากเลยดูหน้านี่บ่เงาดำๆอะค่ะเห็นหน้าเป็นคนเป็นผู้ชายด้วยนะเป็นผมเลยเป็นผมเป็นคนแล้วนี่เหมือนเสือใส่เสืออย่างดีนั่นเหมือนใส่เสือเจ้าเลยนะจ้ะต้นไม้นี่เองแบบนี้ต้นขนุนนี่ต้นขนุนต้นบักมี่จ้ะฉันไปถึงบ้านฉันไปเปิดดูฉันว่าขนลุกเลยว่ะฝันอะไรไหมคะฝันไม่ฝันนี่เป็นผีผู้ชายอยู่ในกลขนมฉันถ่ายน่ะเห็นผีผู้ชายต้นขนุนนี่แหละฉันขนลุกเลยไม่ต้นขนุนข้างหน้าจ้ะมองยังไงนี่น่ะเห็นหน้าเห็นคนเห็นจมูกเลยเสือเป็นคนใส่เสือใส่นี่เดี๋ยวผมคนมาขอโชคเลยวันนี้ขอโชคว่าต้นขนุนมันอยู่จริงเห็นเลข5แต่เห็นอยู่32เขาเห็น532ค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่า532นะคะนี่นะตรงนี้นะ43เห็น43โอ้โหไก่มันจังเห็นมาไก่ๆโมเห็น
43อยู่นี่ฉันเห็น43ตรงนี้เห็นไหมฉันเห็น43จ้ะจะเห็นที่ขอยาหนึ่งก็ได้143ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านโดยน้ำตานี้ทางหนึ่งนะครับเขาพูด3541นะคะท่านผู้ชม ชัดบอก413 ทีนี้แม่เขาเห็น4135ค่ะท่านผู้ชม3541 1435ค่ะท่านผู้ชม